วันนี้เป็นคิวของน้องจอนนี่ครับสมาชิกใหม่ล่าสุดมาถึงเมื่อวานนี้เลยเป็นเจ้าหนุ่มตัวขาวสุดซนครับนิสัยคือพลังล้นขี้เล่นแล้วก็อยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาแต่น้องดูจะเป็นหมาที่มีลักษณะนิสัยเรียบร้อยอยู่เหมือนกันนะครับจะเห่าน้อยกว่าน้องลูซี่อยู่เหมือนกันยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่น้องจอนนี่